ลึกใกล้ๆกับเมืองไผ่สาลีเป็นที่ตั้งของเมืองตาวันเมืองของท้าวคนทันและนางยักษ์สนธรามันเป็นเมืองที่งดงามประหนึ่งกับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่ซ่อนอยู่กลางป่าลึกห่างไกลจากผู้คนโดยในขณะนั้นเองครับท้าวคนทันและนางยักษ์สนธราเนี่ยยังไม่มีบุตรที่จะสืบราชสมบัติท้าวคนทันจึงไปขโมยเอานางเมรีลูกสาวของท้าวทศวงศ์เจ้าเมืองนาควารีเพื่อเอามาเลี้ยงดูเป็นลูกของตัวเองพร้อมกับจัดพิธีรับขวัญสุดยิ่งใหญ่แล้วก็เปลี่ยนชื่อให้ใหม่จากเมรีเป็นกังรีนางยักษ์สนธราเนี่ยก็เลี้ยงดูนางเมรีอย่างดีเลยนะครับให้อยู่กินอย่างสุขสบายจนนางเมรีอายุได้9 ปีก็เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นในเมืองตาวันเนื่องจากท้าวคนทันเนี่ยเกิดมีปัญหาขัดแย้งกับท้าวโคดานจนถูกท้าวโคดานเนี่ยฆ่าตายในป่านางยักษ์สนธราจึงแปลงกายเป็นคนรีบพานางเมรีหนีออกจากเมืองไปอยู่อาศัยในบรรณศาลากลางป่าเพราะกลัวว่าท้าวโคดานจะตามมาทำอันตรายตนและลูกซึ่งถัดออกไปจากป่าตรงนั้นอีกนิดนึงคือบริเวณชานเมืองไผ่สาลีซึ่งมีมหาเศรษฐีคนหนึ่งครับเขามีชื่อว่าพรหมจันทร์และภรรยาของเขานางพรามณีเป็น2 ผัวเมียที่ร่ำรวยที่สุดในแคว้นนั้นพวกเขามีทาสคอยรับใช้มากมายมีช้างม้าวัวควายจำนวนมากแต่ทั้งคู่เนี่ยกลับไม่มีความสุขเลยนะครับเนื่องจากไม่มีบุตรที่จะดูแลทรัพย์สมบัติต่อจากพวกเขาหมอคนไหนที่เขาลือว่าเก่งกาจหรือมียาดีแค่ไหนนางพรามณีก็ลองหามากินจนหมดแล้วแต่ทั้งสองก็ยังไม่มีลูกอยู่ดีครับพวกเขาจึงพากันไปหาฤาษีในป่าเมื่อไปถึงฤาษีก็บอกให้ทั้งคู่ไปเก็บเอาก้อนกรวดบริเวณปากบ่อน้ำกลับไปที่บ้านสัก 2-3 ก้อนแล้วก็จะได้มีบุตรตามที่ปรารถนาเมื่อทั้งสองลงจากกุฏิของฤาษีแล้วเศรษฐีพรหมจันทร์และภรรยาก็ไปเก็บเอาก้อนกรวดตามที่ฤาษีบอกแต่เศรษฐีพรหมจันทร์เนี่ยเก็บเอาก้อนกรวดไปมากถึง12 ก้อนเลยนะครับโดยที่ไม่ฟังคำทักท้วงของภรรยาเลยและหลังจากนั้นไม่นานครับนางพรามณีก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตรหัวปีท้ายปีติดต่อกันจนมีลูกครบ12 คนซึ่งทุกคนเนี่ยล้วนแต่เป็นผู้หญิงทั้งสิ้นแถมเป็นหญิงที่ขี้เกียจไม่ทำการทำงานอะไรเลยนะครับเอาแต่กินแล้วก็นอนอย่างเดียวเมื่อโตขึ้นก็ยิ่งกินมากขึ้นทำให้ฐานะของเศรษฐีพรหมจันทร์เริ่มถดถอยเพราะเงินที่หามาได้ก็ถูกเอามาใช้ในการเลี้ยงดูลูกๆเมื่อรายได้เริ่มไม่พอพวกเขาก็ต้องขายทรัพย์สมบัติที่มีเพื่อเอามาเลี้ยงดูลูกสาวทั้ง12 คนจนสุดท้ายพวกเขาก็ไม่มีอันจะกินข้าทาสบริวารก็พากันหนีหายไปหมดเศรษฐีพรหมจันทร์และภรรยาเนี่ยต่างโทษกันและกันว่าเป็นความผิดของอีกฝ่ายที่เก็บเอาก้อนกรวดมามากจนเกินไปสุดท้ายเนี่ยนะครับเศรษฐีพรหมจันทร์และภรรยาก็ตัดสินใจพาลูกสาวทั้ง12 คนไปปล่อยทิ้งเอาไว้ในป่าครับเด็กสาวทั้ง12 คนเนี่ยต้องซัดเซพเนจรอยู่ในป่าด้วยความยากลำบากหลงอยู่ในป่านานหลายวันเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆกระทั่งไปถึงบรรณศาลาของนางยักษ์สนธราพวกนางจึงเข้าไปขอพักอาศัยด้วยนางยักษ์สนธราเนี่ยก็มีจิตใจเมตตาครับรับเลี้ยงสาวงามทั้ง12 คนเอาไว้เหมือนกับเป็นลูกของตัวเองเลยนะครับโดยให้ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงของนางเมรีซึ่งก็มีอยู่บ่อยครั้งครับที่นางยักษ์สนธราเนี่ยจะต้องคืนร่างกลับเป็นยักษ์แล้วเข้าป่าไปล่าเนื้อมากินเป็นอาหารปล่อยให้นางทั้ง12อยู่กับเมรีเพียงลำพังจนกระทั่งวันหนึ่งครับผมนางทั้ง12 คนได้ไปพบโครงกระดูกมากมายที่นางยักษ์สนธรากินทิ้งไว้ในถ้ำใกล้ๆทำให้พวกนางเนี่ยได้ทราบความจริงว่ากำลังอาศัยอยู่กินกับยักษ์พวกนางก็เลยกลัวว่าจะถูกจับกินเข้าสักวันนางทั้ง12 คนจึงตัดสินใจพากันหนีเข้าป่าอีกรอบโดยไม่ร่ำลานางยักษ์สนธราเลยสักคำนางยักษ์สนธราเนี่ยได้ไล่ตามนางทั้ง12 คนไปติดๆหวังจะตามกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมแต่ก็ไม่สำเร็จครับ
เพราะมีเทวดามากมายจำแรงแปลงกายมาเป็นสัตว์ต่างๆแล้วก็เข้ามาขัดขวางนางยักษ์สนธราไม่ให้ตามนางทั้ง12ได้สร้างความโกรธแค้นให้กับนางเมรีและนางยักษ์สนธราเป็นอย่างมากเลยล่ะครับนางทั้ง12เนี่ยได้หนีไปจนถึงเมืองกุตานและได้ขึ้นไปซ่อนตัวอยู่บนต้นไทรริมหนองน้ำแถวนั้นไม่นานนักนางค่อมทาสจากเมืองไผ่สาลีก็ได้เดินมาตักน้ำในบ่อน้ำนางค่อมเนี่ยได้เห็นเงาของสาวงามสะท้อนอยู่ในผิวน้ำจากหม้อที่นางตักขึ้นมาแล้วก็คิดไปเองว่าเป็นเงาของตัวเองทำให้นางเนี่ยตกใจกลัวมากๆเลยนะครับนางค่อมจึงทุบหม้อน้ำนั้นจนแตกซึ่งก็เป็นอยู่แบบนี้ถึง3ครั้งเลยนะครับกว่าที่นางค่อมจะรู้ตัวว่ามีสาวงามแอบอยู่บนต้นไม้เมื่อนางค่อมทราบว่ามีสาวงามแอบอยู่บนต้นไม้แล้วนางก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วก็รีบเอาเรื่องนี้เนี่ยไปทูลกับพระรถสิทธิ์เจ้าเมืองไผ่สาลีทันทีพระรถสิทธิ์จึงเดินทางมาดูและได้เห็นนางทั้ง12คนมีความงดงามถูกอกถูกใจเป็นอย่างมากพระรถสิทธิ์จึงเกลี้ยกล่อมเชิญนางทั้ง12คนกลับเข้าเมืองด้วยกันแล้วแต่งตั้งให้เป็นพระชายาพร้อมกันทั้ง12คนเลยล่ะครับข่าวการแต่งตั้งพระชายาพร้อมกันทั้ง12คนของพระรถสิทธิ์เนี่ยกลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วเมื่อนางยักษ์สนธราได้ทราบข่าวนี้นางก็คิดผูกใจเจ็บที่นางชุบเลี้ยงเด็กทั้ง12คนเป็นอย่างดีแต่นางทั้ง12คนเนี่ยกลับหนีไปแล้วก็ได้อยู่อย่างสุขสบายภายในวังนางยักษ์สนธราจึงพานางเมรีกลับเข้าเมืองตาวันแล้วสั่งเสียกับพวกอำมาตย์พร้อมกับมอบอำนาจให้แก่นางเมรีให้ดูแลเมืองตาวันสืบไปส่วนนางยักษ์สนธราเนี่ยก็แปลงกายเป็นหญิงสาวสะสวยเดินทางไปที่เมืองไผ่สาลีแล้วเข้าไปยั่วยวนให้พระรถสิทธิ์หลงรักเมื่อพระรถสิทธิ์ได้พบกับนางยักษ์สนธราเขาก็เกิดความลุ่มหลงอย่างมากจนลืมความงามของนางทั้ง12คนไปเลยนะครับแม้ว่านางทั้ง12คนเนี่ยจะพยายามบอกกับพระรถสิทธิ์ว่านางยักษ์สนธราผู้นี้ไม่ใช่คนแต่เป็นยักษ์ร้ายปลอมตัวมาแต่พระรถสิทธิ์ก็ไม่ฟังซ้ำยังอภิเษกให้นางยักษ์สนธราขึ้นเป็นพระมเหสีอีกด้วยแต่เท่านี้นางยักษ์สนธรายังไม่หายแค้นนะครับนางยักษ์สนธราจึงออกอุบายแกล้งป่วยรักษายังไงก็ไม่หายมีเพียงสิ่งเดียวที่จะรักษาได้นั่นก็คือดวงตาของผู้หญิง12คนที่เกิดร่วมคันมารดาเดียวกันเท่านั้นจึงจะรักษาอาการป่วยของนางได้และด้วยความลุ่มหลงพระรถสิทธิ์จึงสั่งให้ทหารควักเอาดวงตาของพระชายาทั้ง12คนมาให้นางยักษ์สนธราใช้ทำยาแต่ได้ยกเว้นนางเผาซึ่งเป็นน้องคนสุดท้องเอาไว้โดยให้ทหารเนี่ยควักเอาดวงตาเพียงข้างเดียวเท่านั้นก่อนจะนำเอานางทั้ง12คนไปทิ้งเอาไว้ในถ้ำนอกเมืองไผ่สาลีครับเมื่อนางยักษ์สนธราได้ดวงตาของนางทั้ง12คนมาแล้วนางก็ส่งไปให้นางเมรีเก็บรักษาเอาไว้ที่เมืองตาวันห้ามไม่ให้ใครเข้าใกล้และสั่งให้เก็บเรื่องเอาไว้เป็นความลับด้วยซึ่งหลังจากที่นางทั้ง12คนต้องมาอยู่ในถ้ำพวกนางก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบากซึ่งขณะนั้นเองนางทั้ง12คนเนี่ยกำลังตั้งท้องอ่อนๆแล้วด้วยนะครับพี่น้องทั้ง12คนเนี่ยค่อยๆทยอยคลอดลูกทีละคนทีละคนแต่ด้วยความอดอยากหิวโหยของพวกนางทำให้พวกนางทำในสิ่งที่เลวร้ายที่สุดกับลูกกระทั่งมาถึงลูกของนางเผาน้องคนสุดท้องซึ่งยังคงมองเห็นด้วยตาที่เหลืออยู่เพียงข้างเดียวนางเผาได้แอบคลอดลูกและก็แอบเลี้ยงดูลูกจนเติบโตพร้อมกับตั้งชื่อให้ว่าพระรถเสนซึ่งเป็นเด็กที่ฉลาดและกล้าหาญมากๆคอยช่วยเหลือแม่และป้าอยู่เสมอมีอยู่วันหนึ่งครับพระรถเสนเนี่ยได้ออกไปเล่นนอกถ้ำและก็ได้ไปเจอกับไก่ชนบริเวณหน้าถ้ำพระรถเสนจึงจับไก่นั้นมาเลี้ยงแล้วนำไปท้าชนพนันกับชาวบ้านเพื่อแลกข้าวปลาอาหารกลับมาเลี้ยงดูแม่และป้าในถ้ำนอกจากไก่ชนแล้วนะครับพระรถเสนเนี่ยยังเล่นสะบ้าเก่งมากๆจนกลายเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทั้งเมืองไผ่สาลีเมื่อเรื่องนี้ทราบไปถึงหูพระรถสิทธิ์
พระรถสิทธิ์จึงสั่งให้เสนาไปนำเอาตัวพระรถเสนมาเข้าเฝ้าและเมื่อทั้งสองได้เจอกันก็ถามไถ่กันไปมาจนได้ทราบว่าพระรถเสนนั้นเป็นพระราชโอรสของพระองค์แต่ถึงแม้ว่าพระรถสิทธิ์จะทราบถึงความยากลำบากของลูกและเมียทั้ง12คนแล้วแต่เขาก็ยังคงไม่สนใจอยู่ดีนะครับเนื่องจากยังคงลุ่มหลงในตัวของนางยักษ์สนธราอยู่และแม้ว่าพระรถสิทธิ์จะไม่สนใจนางทั้ง12คนแต่เรื่องนี้เนี่ยก็สร้างความรุ่มร้อนใจให้กับนางยักษ์สนธราอยู่ไม่น้อยนางยักษ์สนธราจึงคิดหาทางที่จะกำจัดพระรถเสนไปให้พ้นทางโดยได้แกล้งทำเป็นป่วยหนักและไม่มียารักษาอีกรอบและนางก็บอกกับพระรถสิทธิ์ไปว่าทางเดียวที่จะรักษาได้ก็คือจะต้องไปเอามะม่วงรู้หาวมะนาวรู้โฮมากินเท่านั้นจึงจะหายซึ่งมันคือผลไม้วิเศษที่มีอยู่แค่ที่เมืองตาวันแห่งเดียวเท่านั้นพระรถสิทธิ์เนี่ยจึงสั่งให้พระรถเสนออกเดินทางไปเอาผลไม้วิเศษนี้มาให้โดยนางยักษ์สนธราได้มอบราชสารของนางเพื่อฝากไปให้กับนางเมรีลูกสาวของนางด้วยซึ่งในสารนั้นนะครับเขียนข้อความเอาไว้ว่าเมรีลูกรักพระรถเสนคือลูกของนาง12ที่หนีเราไปถ้าเขามาถึงตอนกลางวันก็ให้ฆ่าตอนกลางวันถ้ามาถึงกลางคืนก็ให้ฆ่ากลางคืนซึ่งเป็นการบอกให้นางเมรีเนี่ยสังหารพระรถเสนทันทีที่ไปถึงพระรถเสนเนี่ยไม่รอช้าครับรีบขี่ม้าเดินทางไปยังเมืองตาวันทันทีแต่ระหว่างทางนั้นเขาได้พบกับกุฏิของฤาษีตั้งอยู่กลางป่าพระรถเสนจึงแวะเข้าไปนมัสการและถือโอกาสพักเหนื่อยด้วยแต่พอพระฤาษีได้เจอกับพระรถเสนเนี่ยก็รับรู้ด้วยญาณว่าเขากำลังจะถูกลวงให้ไปตายฤาษีจึงแอบแปลงข้อความในราชสารของนางยักษ์สนธราจากถึงกลางวันให้ฆ่ากลางวันถึงกลางคืนให้ฆ่ากลางคืนเปลี่ยนเป็นถึงกลางวันให้แต่งกลางวันถึงกลางคืนให้แต่งกลางคืนพร้อมกับมอบพระขันและของวิเศษให้แก่พระรถเสนนำติดตัวไปด้วยเมื่อพระรถเสนออกเดินทางไปจนถึงเมืองตาวันแล้วเขาก็ได้เจอกับนางเมรีและก็มอบราชสารของนางยักษ์สนธราให้กับนางเมรีเมื่อนางเมรีได้อ่านราชสารเนี่ยก็แปลกใจนิดนึงนะครับแต่ด้วยเห็นว่าพระรถเสนเนี่ยเป็นชายหนุ่มรูปงามพอที่จะเป็นสามีของตนได้นางเมรีจึงคิดว่าแม่คงส่งให้มาช่วยปกครองบ้านเมืองนางเมรีจึงอภิเษกสมรสและอยู่กินร่วมกันกับพระรถเสนตั้งแต่นั้นมาล่ะครับนางเมรีเนี่ยรักและหวงแหนพระรถเสนอย่างมากส่วนพระรถเสนเองก็หลงนางเมรีมากเช่นกันถึงขนาดอยู่กินกับนางเมรีที่เมืองตาวันนานถึง7 เดือนเลยนะครับระหว่างนั้นก็คอยสืบหาจนได้รู้ว่าดวงตาของแม่และป้าถูกเก็บเอาไว้ที่ห้องยาของเมืองตาวันทำให้พระรถเสนเนี่ยได้สติคิดหาอุบายที่จะนำเอาดวงตากลับไปคืนให้แม่และป้าของตนและด้วยเหตุที่นางเมรีเนี่ยเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้ามากๆพระรถเสนจึงแอบมอมเหล้านางเมรีจนเมาไม่ได้สติก่อนจะแอบไปขโมยเอาห่อยาวิเศษต่างๆพร้อมกับดวงตาของแม่และป้าควบม้าหนีออกจากเมืองตาวันทันทีครับเมื่อนางเมรีฟื้นคืนสติแล้วไม่เจอกับพระรถเสนนางก็รู้สึกเสียใจอย่างมากรีบออกติดตามพระรถเสนไปทันทีซึ่งก็เกือบจะตามทันอยู่แล้วนะครับแต่แม้ว่าพระรถเสนเนี่ยจะรักและสงสารนางเมรีมากแค่ไหนก็ตามแต่ก็ไม่มากเท่ากับความรักของแม่และป้าพระรถเสนจึงใช้ของวิเศษที่ขโมยมาขว้างลงไปให้เกิดเป็นทะเลกรดขวางนางเมรีเอาไว้นางเมรีพยายามอ้อนวอนให้พระรถเสนกลับเมืองด้วยกันแต่พระรถเสนก็ปฏิเสธแล้วก็หนีกลับไปจนถึงถ้ำนอกเมืองไผ่สาลีนำเอาดวงตาและยาวิเศษกลับมารักษาแม่และป้าให้หายกลับมาเป็นปกติได้สำเร็จครับเมื่อนางยักษ์สนธราทราบว่าพระรถเสนกลับมาช่วยนางทั้ง12ได้สำเร็จแล้วนางก็แค้นใจมากยิ่งกว่าเดิมจนต้องคืนร่างกลับเป็นยักษ์พุ่งตรงไปที่ถ้ำของนางทั้ง12หมายจะสังหารทุกคนให้ตายแต่บังเอิญว่าพระรถเสนได้แอบนำเอาดวงใจที่นางยักษ์สนธราถอดเก็บไว้ที่เมืองตาวันกลับมาด้วยพ
พระรถเสนจึงสังหารนางยักษ์สนธราจนตายแล้วก็พาแม่และป้ากลับเข้าเมืองไผ่สาลีไปพบกับพระรถสิทธิ์ที่ตอนนี้เนี่ยหลุดพ้นจากมนต์สะกดของนางยักษ์แล้วนะครับพระรถสิทธิ์เนี่ยได้คืนตำแหน่งมเหสีให้กับนางทั้ง12คนพร้อมกับขอโทษลูกและเมียหลังจากนั้นนะครับทุกคนก็ได้อยู่ในวังร่วมกันอย่างมีความสุขดังเดิมครับภายหลังจากที่พระรถเสนช่วยเหลือแม่และป้าสำเร็จแล้วพระรถเสนก็คิดถึงนางเมรีเขาจึงขอลาพ่อกับแม่ออกเดินทางกลับไปที่เมืองตาวันเพื่อกลับไปหานางเมรีแต่ก็ไม่ทันแล้วครับนางเมรีได้สิ้นใจตายพอดีเนื่องจากนางตรอมใจที่สามีหนีจากไปแถมยังเป็นผู้ที่สังหารแม่ของตัวเองอีกด้วยทำให้พระรถเสนเนี่ยเสียใจอย่างมากจนอยากจะตายตามนางอันเป็นที่รักไปเลยนะครับซึ่งหลังจากที่จัดการงานศพของนางเมรีเสร็จแล้วพระรถเสนก็ปลีกวิเวกไปอยู่กับพระฤาษีกลางป่าและได้ศึกษาเคล็ดวิชามากมายกับฤาษีนานหลายเดือนเมื่อสำเร็จวิชาแล้วพระฤาษีเนี่ยก็เห็นว่าพระรถเสนดูเศร้าหมองเพราะขาดคู่ครองฤาษีจึงบอกให้พระรถเสนเนี่ยเดินทางไปที่เมืองพานเพื่อไปช่วยนางทศนาลีน้องสาวฝาแฝดของนางเมรีซึ่งถูกท้าวสวัสดิราชขุนยักษ์ลักพาตัวไปเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆเหมือนกับนางเมรีพระรถเสนจึงออกเดินทางอีกครั้งเมื่อเขาเดินทางไปถึงเมืองพานเขาก็ได้พบกับนางทศนารีซึ่งมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับนางเมรีมากๆเลยนะครับและกำลังเล่นน้ำอยู่กับพี่เลี้ยงพระรถเสนเนี่ยได้เป่ามนต์สะกดใส่พี่เลี้ยงนามว่าสีวีมาเพื่อให้นางเป็นสะพานสื่อรักกับนางทศนารีจนสุดท้ายเนี่ยทั้งสองก็รักกันครับพระรถเสนเนี่ยได้แอบไปอยู่ในปราสาทกับนางทศนารีที่เมืองพานกระทั่งท้าวสวัสดิราชทราบเรื่องพระรถเสนจึงพานางทศนารีเหาะหนีออกจากเมืองพานเพื่อกลับไปหาพระฤาษีระหว่างทางเนี่ยท้าวสวัสดิราชก็ได้ส่งทหารยักษ์เข้ามาขัดขวางตลอดทางเลยนะครับแต่ก็ถูกพระรถเสนฆ่าตายจนหมดจนมาถึงกุฏิของพระฤาษีทั้งสองฝ่ายก็ได้ทราบว่าแท้จริงแล้วเนี่ยท้าวสวัสดิราชและพระรถเสนต่างก็เป็นลูกศิษย์ของพระฤาษีเช่นกันพระฤาษีจึงช่วยเจรจาให้ทั้งสองฝ่ายหมดเรื่องแคลงใจกันโดยให้นางทศนารีเนี่ยใช้แหวนวิเศษชุบชีวิตพวกยักษ์ที่ตายไปให้ฟื้นคืนชีพกลับมาท้าวสวัสดิราชจึงหายแค้นแล้วก็ยอมยกนางทศนารีลูกเลี้ยงของตนให้อภิเษกกับพระรถเสนตามที่ทั้งสองต้องการพระรถเสนเนี่ยได้พานางทศนารีกลับไปที่เมืองไผ่สาลีจัดงานเฉลิมฉลองและตั้งโรงทานสุดยิ่งใหญ่ขึ้นในครั้งนี้เองล่ะครับเศรษฐีพรหมจันทร์และนางพรามณีพ่อและแม่ของนางทั้ง12ก็ได้มาขอรับทานในครั้งนี้ด้วยทำให้พวกเขาได้พบกับลูกสาวทั้ง12คนอีกครั้งนางทั้ง12คนเนี่ยเข้าไปหาพ่อและแม่ด้วยความคิดถึงเศรษฐีพรหมจันทร์กับนางพรามณีก็กล่าวขอโทษลูกๆที่ต้องทิ้งไปเพราะความทุกข์ยากซึ่งนางทั้ง12คนเนี่ยก็ไม่โกรธเคืองอะไรเลยนะครับพวกนางจึงขอให้พระรถสิทธิ์สามีของพวกตนประทานสมบัติเงินทองช้างม้าวัวควายรวมไปถึงบ้านเรือนให้กับพ่อและแม่จนทั้งคู่เนี่ยกลับมาร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีดังเดิมจากนั้นก็ให้พระรถเสนซึ่งเป็นหลานชายเนี่ยกลับไปส่งที่ชานเมืองไผ่สาลีซึ่งหลังจากที่พระรถเสนส่งตาและยายจนถึงบ้านแล้วพระรถเสนก็พานางทศนารีเดินทางกลับไปหาท้าวทศวงศ์และนางทศนาพ่อและแม่ผู้ให้กำเนิดนางเมรีและนางทศนารีที่เมืองนาควารีเรื่องราวของนาง12ก็มาจบลงตรงนี้แหละครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวการผจญภัยของสาวงามทั้ง12คนที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เช่นเคยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย